ทุกคนวันนี้ฝนตกนะจ๊ะที่บ้านของเรานะโคตรสบายเลยรวมถึงแอร์ด้วยแต่ถ้าปิดมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอากล้องออกก่อนนะมาทุกคนปิดร้อนอยู่นะแต่ว่าชื้นสบายอยู่เละเปิดเถอะร้อนทุกคนบ๊ายบายจ้าขอบคุณจ้า